พี่น้องและเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ฝนก็ตกนะคะช่วง2 อาทิตย์ที่ผ่านมาฝนตกแรงมากๆเลยนะคะเพื่อนๆตกเช้ายันเย็นยันมืดเลยค่ะพอฝนตกก็จะได้ยินเสียงธรรมชาติแล้วก็จะนอนฟังเสียงฝนเสียงธรรมชาติไปทั้งคืนเลยนะคะเพื่อนๆลองมาฟังกันดูค่ะว่าเสียงธรรมชาติเป็นยังไง